คุณเคยเห็นบุคคลเหล่านี้ไหมความจริงแล้วเขาอยากเป็นแบบนี้หรือไม่แล้วอะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาเป็นแบบนี้มันเป็นเรื่องที่ยากแต่เราจะทำอย่างไรให้ผู้ป่วยสามารถดูแลตนเองและอยู่ในสังคมได้กับคนปกติทั่วไปวันที่ใจไม่เห็นปลายทางชีวิตฉันจะอยู่หากเธอมองใครไม่เจอไม่มีแผนร้ายใดๆอยากบอกว่าเธอไว้ใจฉันได้เสมอสวัสดีค่ะหนูโบค่ะขอมาเรียนทางปัตตานีค่ะเกิดเหตุอะไรคะพอดีดิฉันเห็นคนโดนจี้นะคะนอนอยู่ข้างทางช่วยเอารถโรงพยาบาลมารับด้วยนะคะที่ไหนคะค่ะขอเบอร์โทรศัพท์ติดต่อกลับด้วยค่ะจะเรื่องร้ายแค่ไหนอย่างไรก็จะไม่อย่าเข้ามานะอย่าเข้ามาวันที่ฟ้าของเธอสดใสอย่าเข้ามานะอย่าเข้ามายังไม่พ้นไปขอเป็นคนข้างๆเธอยืนยันว่าฉันจะอยู่หากเธอมองใครหลายเดือนผ่านไปหลังจากเข้ารับการรักษาอาการทางจิตเวชก็กลับมาอยู่บ้านและไปรับยาที่จิตเวชสงขลาอย่างต่อเนื่องจนอาการดีขึ้นเรื่อยๆและถูกส่งตัวเข้ารับการรักษาต่อที่โรงพยาบาลยะริงตามระบบการดูแลแบบเครือข่ายใกล้บ้านใกล้ใจเดี๋ยวขอรองเท้าชั่งน้ำหนักก่อนนะเท่าไหร่คะกี่โล3 ขีดค่ะไม่ใช่อย่างนี้ค่ะเอารองเท้าลงยาขึ้นมายืนบนนี้ค่ะค่ะขึ้นมาชีวิตของนายยาเหมือนกำลังจะดีขึ้นได้เข้าทำงานเป็นผู้ดูแลบ่อกุ้งแต่ก็ทำได้ไม่นานเนื่องจากผลข้างเคียงจากยาจิตเวชจนนายจ้างต้องให้ออกจากงานมันนอนอยู่ไม่ทำงานเหรอแบบนี้ตายแน่ผมขาดทุนแบบนี้แต่ทีนี้ผมไม่เอาแล้วผมให้คุณออกไม่ต้องทำงานแล้วพี่ครับมีเวลาสัก2-3 นาทีไหมถ้าเธอไม่ยุ่งอะไรขอฉันคุยด้วย2-3 คำมีเรื่องทางใจมากมายอยู่เป็นล้านคำย่อมาแล้วเหลือแค่สั้นๆแค่ที่มันสำคัญจริงๆพิซิตหรือคะหนูรีเองค่ะพอดีมีคนไข้จิตเวชมาปรึกษาเรื่องการทานยาค่ะคนไข้มีปัญหาเรื่องยาใช่ไหมอยู่ที่ไหนตอนนี้คลินิกจิตเวชใช่ไหมครับโอเคพี่ตามไปสักครู่นะครับนูรีคนไข้มีปัญหาเรื่องยาใช่ไหมใช่ค่ะคนนี้ค่ะพิซิตชื่อยาค่ะอย่างเงี้ยค่ะพิซิตยาเขาเล่าว่าพอกินยานี้แล้วพอตอนเช้าค่ะ
ตื่นไม่ค่อยไหวหลับยาวตื่นสายอะค่ะแล้วทีนี้เขาทำงานบ่อกุ้งเจ้านายก็ทำท่าไม่พอใจแล้วตอนนี้ก็ไล่ออกมาแล้วค่ะไม่มีงานทำก็คือกินยาแล้วก็ส่งผลต่อการทำงานในชีวิตประจำวันใช่ไหมรู้สึกกังวลเรื่องนี้มากไหมก็กังวลครับก็คือปัญหาก็คืออาจจะเกิดจากยาที่กินอยู่นะมันอาจจะเกิดปัญหาการข้างเคียงของยาซึ่งยาที่ใช้รักษาอาการของยาเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วมันต้องมีอาการข้างเคียงที่ทำให้เกิดอาการคือทำให้ง่วงนอนหลับว่าอาจจะปวดหัวอะไรเงี้ยแต่ว่าช่วงนี้คือยาต้องกินยาให้ตรงตามเวลาก่อนแล้วก็ถ้ามีปัญหาอะไรก็มาแจ้งที่ผ่านอีกทีนึงก่อนนะยานะเดี๋ยวเราช่วยกันคิดว่าอาชีพอะไรที่จะเหมาะสภาพปัญหาของยาดีเนาะเธอมองใครไม่เจอไม่มีแผนร้ายใดๆอยากบอกว่าเธอไว้ใจฉันได้เสมอฮัลโหลสวัสดีค่ะกสทปัตตานีค่ะอะไรนะคะอ๋อตามคนไข้ได้ค่ะเดี๋ยวขอทราบชื่อคนไข้นิดนึงนะคะชื่ออะไรคะได้ค่ะได้ค่ะบ้านเลขที่ให้ติดตามไปวันไหนคะตกลงค่ะเดี๋ยวถ้ายังไงจะประสานให้นะคะจะตามให้แล้วก็เดี๋ยวค่อยประสานโทรบอกอีกทีนะคะว่าตอบว่าตามคนไข้ได้หรือเปล่านะคะค่ะขอบคุณค่ะวันถัดมาเครือข่ายระดับตำบลก็ประสานกลับมาทำให้เราได้ทราบว่านายยาได้ย้ายไปทำงานกับญาติที่ประเทศมาเลเซีย5 เดือนผ่านไปเราได้รับแจ้งจากเครือข่ายว่านายยากลับมาอยู่บ้านแล้วทางทีมงานจึงได้ลงไปเยี่ยมบ้านทำให้เราได้ทราบถึงปัญหาของการดูแลว่าเป็นอย่างไรนายยาอยู่กับพี่สาว2 คนซึ่งพี่สาวก็ต้องทำงานไม่มีเวลาดูแลน้องชายอีกอย่างคิดว่าน้องชายตัวเองโตพอที่จะดูแลตัวเองได้จึงไม่ได้สนใจอะไรมากนักส่วนนายยาเวลามีปัญหาก็ไม่รู้จะไปพึ่งหรือปรึกษาใครบวกกับโรคที่ตัวเองเป็นอยู่จึงรู้สึกอายปัญหาของเขาจึงไม่ได้รับการคลี่คลายBomo mo pitaya muna. Ya. Bayada ro. Ada. Yo, may nak magi saya rock na. Ya, nai đã apa? สิ่งที่น่าหวาดกลัวมากที่สุดคือการถูกทอดทิ้งให้เผชิญกับความหวาดกลัวต่างๆเพียงลำพังความรักจากคนรอบข้างรวมถึงแพทย์พยาบาลย่อมช่วยให้จิตใจที่เปราะบางของเขาเข้มแข็งขึ้นย่าวันนี้เราจะมาทำความเข้าใจเนาะแล้วก็พูดคุยเกี่ยวกับนายาเราจะได้เข้าใจแล้วก็ดูแลกันไปพร้อมๆกันนะหมอช่วยบอกชาวบ้านหน่อยให้เขาพูดกับยาบ้างยาเดินไปไหนเขาก็กลัวยาอยากคุยกับเขานะแต่เขาวิ่งหนีไปหมดเลยได้ยาแต่ว่าเราต้องมาร่วมด้วยช่วยกันโดยเริ่มจากตัวยาก่อนเนาะแล้วก็มาเป็นครอบครัวเราโดยที่ว่ากะย่านี่แหละเป็นคนสำคัญนะที่ต้องมาช่วยกันเราพึงระลึกไว้เสมอว่าการรับรู้และอารมณ์ของผู้ป่วยนั้นเปราะบางและละเอียดอ่อนมากเราควรให้เขาได้อยู่ในที่ที่เขารู้สึกสงบและอบอุ่นใจญาติมิตรควรหลีกเลี่ยงการแสดงความโศกเศร้าสลดหดหู่การโต้เถียงและแสดงความเบื่อหน่าย
จากคำถามที่ว่าทำอย่างไรให้ผู้ป่วยสามารถดูแลตนเอง และอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขกับคนทั่วไปได้นั้น ต้องเริ่มที่หัวใจของเราชาวสาธารณสุขก่อน ในการเปิดรับและเข้าใจผู้ป่วย และให้การดูแลรักษาผู้ป่วยด้วยหัวใจของความเป็นมนุษย์นั่นเอง ไม่มีเหตุผล แค่ปล่อยให้คนอย่างฉันรักเธอ